เทคโนโทรโฮมสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวปลั๊กไฟตั้งเวลาแบบเปิดปิดการจ่ายไฟได้นะครับตัวนี้ก็จะซื้อมาจากออนไลน์นะครับราคาก็จะอยู่ประมาณ150 บาทนะครับปลั๊กตัวนี้นะครับก็จะใช้หลักการจับเวลานับถอยหลังของชั่วโมงนาทีที่เราตั้งไว้นะครับเมื่อครบกำหนดเวลาตัวปลั๊กก็จะทำการตัดไฟหรือจ่ายไฟให้กับโหลดที่เราต่อใช้งานอยู่นะครับสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับมันก็จะมีเขียนอยู่ที่ข้างกล่องนะครับการตั้งเวลาจะเป็นแบบชั่วโมงนาทีนะครับไม่ใช่เป็นการตั้งเวลาแบบนาฬิกากี่โมงให้ทำงานนะครับมาแกะกล่องดูด้านในกันเลยนะครับว่ามีอะไรให้มาบ้างนะครับมีแค่ตัวปลั๊กอย่างเดียวนะครับตัวปลั๊กนี้ครับก็ทำมาจากพลาสติกนะครับจอดิสเพย์จะเป็น LED แบบ2ตำแหน่งนะครับตัวปลั๊กเสียบสำหรับต่อโหลดนะครับก็จะเป็นแบบ3รูนะครับมีช่องเสียบสายดินให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวปลั๊กที่จะนำไปเสียบนะครับก็จะเป็นแบบ2ขากลมนะครับแล้วก็มีสายดินที่เป็นแบบรูนะครับถ้าเราต้องการต่อสายดินด้วยนะครับเราก็จะต้องไปหาซื้อตัวบล็อกคอนเวิร์ตนะครับเพิ่มสายดินขึ้นมาเป็นแบบตัวผู้นะครับในลักษณะนี้นะครับเวลาเสียบเราก็จะเสียบเข้าไปในลักษณะนี้ครับมันก็จะได้3ขานะครับก็เอาไปเสียบกับปลั๊กที่เป็นแบบ3รูได้นะครับตัวนี้ไม่มีแถมให้นะครับต้องซื้อเองนะครับคุณสมบัติของตัวปลั๊กนะครับสามารถใช้กับไฟ220 โวลต์นะครับเวลาเสียบใช้งานนะครับแล้วก็ในส่วนของเอาต์พุตที่ใช้สำหรับต่อโหลดนะครับรองรับกระแสได้ที่10 แอมป์นะครับแล้วก็กำลังไฟฟ้าใช้งานอยู่ที่ 2,300 วัตต์นะครับต้องไม่นำโหลดที่มาเสียบเกินจากนี้นะครับไม่งั้นมันจะพังนะครับการตั้งเวลานะครับต่ำสุดจะอยู่ที่10 นาทีนะครับแล้วก็ขยับไปที่20 30 40 50นะครับทีละ10 นาทีนะครับในการตั้งเวลาสูงสุดก็จะได้ที่9 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับการทำงานของตัวปลั๊กนะครับก็จะมี2ระบบด้วยกันนะครับก็คือตั้งเวลานับถอยหลังเพื่อให้จ่ายกระแสไฟออกมาที่ตัวปลั๊กนะครับกับการตั้งเวลานับถอยหลังให้หยุดจ่ายกระแสไฟออกมาที่ตัวปลั๊กระบบการทำงานเราสามารถเลือกได้จากสวิตช์ตัวนี้นะครับเมื่อเราเลื่อนสวิตช์ไปที่ตำแหน่งออฟนะครับโดยปกติ default มันก็จะจ่ายไฟออกมาก่อนนะครับเมื่อเวลานับถอยหลังครบตามที่เราตั้งนะครับมันก็จะตัดไฟนะครับออกจากตัวปลั๊กแต่ถ้าเราเลื่อนสวิตช์มาที่ตำแหน่งออนนะครับตัวปลั๊กเสียบนะครับก็จะตัดไฟออกก่อนนะครับมันจะยังไม่มีไฟมาเลี้ยงนะครับเมื่อเวลานับถอยหลังครบตามเวลาที่เรากำหนดนะครับมันก็จะจ่ายไฟออกมาที่ตัวปลั๊กให้เราใช้งานได้นะครับระบบการทำงานก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับดิสเพย์นะครับตัวหลังนะครับจะเป็นค่าของนาทีนะครับโดยจะกำหนดได้ตั้งแต่1 ถึง 5นะครับสเต็ป1ก็10 นาทีนะครับถ้า1ก็คือ10 นาที2ก็คือ20นะครับ3ก็คือ30นะครับส่วนตัวหน้านะครับก็จะเป็นค่าของชั่วโมงนะครับ1ก็คือ1 ชั่วโมง2ก็คือ2 ชั่วโมงนะครับเวลาเรากดตัวหลังนะครับไปถึง5นะครับตัวชั่วโมงก็จะถูกเลื่อนขึ้นอัตโนมัตินะครับเดี๋ยวผมจะตั้งให้ดูนะครับโดยกดที่ปุ่มเซตนะครับ1นี่ก็คือ10 นาทีนะครับ2ก็คือ20 นาทีนะครับ3ก็คือ30นะครับ4ก็คือ40 นาทีนะครับ5ก็คือ50นะครับจากนั้นถ้าเรากดอีกครั้งหนึ่งมันก็จะกลายเป็น1 ชั่วโมงนะครับ0 นาทีนะครับต่อไปก็เป็น1 ชั่วโมง10 นาทีนะครับมันก็จะเป็นสเต็ปไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับพอครบ5มันก็จะเป็น2 ชั่วโมง0 นาทีนะครับ
การใช้งานนะครับเริ่มต้นเราก็เสียบตัวไทม์เมอร์เข้ากับตัวปลั๊กเลยนะครับแล้วก็กำหนดโหมดการทำงานของตัวไทม์เมอร์นะครับสมมุติเราเลือกโหมดการทำงานไปที่ตำแหน่งออนนะครับจากนั้นก็ทำงานจ่ายไฟให้กับตัวไทม์เมอร์นะครับเพื่อทำการเซตค่าเวลานะครับจ่ายไฟให้กับตัวไทม์เมอร์นะครับตัวดิสเพย์จะยังไม่แสดงอะไรนะครับตัวปลั๊กไฟก็จะยังไม่มีการจ่ายไฟใดๆออกมานะครับจากนั้นให้เราทำการกดเซตนะครับเพื่อทำการตั้งเวลานะครับเมื่อเราเซตค่าเวลาได้ตามที่เราต้องการแล้วนะครับเช่นผมเซตที่30นาทีจากนั้นก็นำโหลดมาต่อได้เลยครับทุกๆ10นาทีนะครับตัวเลขที่แสดงมันก็จะลดลงด้วยนะครับเมื่อครบ30นาทีนะครับมันก็จะจ่ายไฟมาที่ตัวปลั๊กนะครับสำหรับการตั้งเวลานะครับทุกครั้งที่เราใช้งานนะครับเราจะต้องตั้งเวลาใหม่นะครับมันจะไม่จำค่าที่เราตั้งไว้ล่าสุดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ